สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game Eat Go Channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปดำดิ่งสู่เรื่องเล่าเขย่าวขวัญตำนานลี้ลับพื้นบ้านที่รับรองว่าฟังแล้วต้องมีขนลุกครับหากเนื้อหาหรือข้อมูลส่วนใดมีข้อผิดพลาดทางผู้จัดทำต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจะไปหลอนกันฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์พูดคุยติชมกันได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับฟังกันได้เลยณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บนรอยต่อของจังหวัดเพชรบูรณ์และลพบุรีที่นี่โอบล้อมไปด้วยป่าทึบและภูเขาสูงชันบรรยากาศมักจะถูกปกคลุมด้วยสายหมอกบางๆแม้แต่ในฤดูร้อนใจกลางหมู่บ้านมีโรงเรียนประจำตำบลซึ่งเป็นศูนย์รวมของเด็กนักเรียนจากทุกหมู่บ้านในเขตนี้ในบรรดานักเรียนทั้งหมดไม่มีใครไม่รู้จักแก๊งเด็กม.2 ห้องทับหนึ่งที่เรียกตัวเองว่า4 ยอดกุมารแก๊งนี้ประกอบไปด้วยดำจอมพลังแดงขาบวกน้อยมันสมองจอมเจ้าเล่ห์และนำทัพโดยปุ๊ลูกพี่ใหญ่จอมซ่าที่แค่ได้ยินชื่อบรรดาครูในโรงเรียนก็พร้อมใจกันยกมือขึ้นกุมขมับเย็นวันศุกร์หนึ่งหลังจากที่นักเรียนคนอื่นทยอยกลับบ้านกันหมดแล้วปุ๊ได้เรียกรวมพลเดอะแก๊งที่หลังอาคารไม้เก่าซึ่งเป็นอาคารเรียนที่ถูกปล่อยทิ้งร้างรอการรื้อถอนมึงเรียกรวมพลมีอะไรวะไอ้ปุ๊กะจะชวนไปขโมยมะม่วงพาละโรงอีกสิแดงถามพลางเตดฝุ่นปุ๊ยิ้มมุมปากก่อนจะล้วงมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกงนักเรียนสีกากีแล้วหยิบของบางอย่างขึ้นมาโชว์กลางวงมันคือเหรียญเงินเก่าสีดำคล้ำมีคราบน้ำตาลเข้มติดอยู่ตามร่องเหรียญขโมยมะม่วงเหมือนเด็กๆวะวันนี้กูมีของดีมาเล่นผีเหรียญโธ่เอ้ยนึกว่าอะไรผีเหรียญผีถ้วยแก้วกูเล่นมาหมดแล้วไม่เห็นจะมีจริงสักตัวดำบ่นอย่างผิดหวังแต่นี่ไม่ใช่เหรียญธรรมดานะเว้ยปุ๊รีตาลงเสียงเบาลงจนกลายเป็นกระซิบนี่คือเหรียญเงินปากผีกูแอบฉกมาจากย่ามลุงปานเมื่อเช้าลุงปานที่ปุ๊พูดถึงคือสับปเหร่อประจำวัดท้ายหมู่บ้านและมีศักดิ์เป็นลุงแท้ๆของปุ๊ข่าวลือเรื่องลุงปานเพิ่งไปทำพิธีสะกดวิญญาณผีตายโหงที่ถูกรถชนตายตรงทางโค้งรอยต่อลพบุรีเมื่อ3 วันก่อนยังคงเป็นที่โจจันไปทั้งหมู่บ้านน้อยหน้าซีดเผือดเฮ้ยไอ้ปุ๊มึงเล่นพิเรนแล้วของแบบนี้เขาห้ามเอามาเล่นนะเว้ยมึงปอดแหกเหรอไอ้น้อยถ้ากลัวก็กลับบ้านไปดูการ์ตูนไปพวกกูจะเล่นกัน3 คนปุ๊ท้าทายซึ่งแน่นอนว่าคำท้าทายนี้ได้ผล4 ยอดกุมารไม่มีวันทิ้งกันเมื่อตกลงกันได้พวกเขาก็กางกระดาษแผ่นใหญ่ที่วาดตารางตัวอักษรและสระภาษาไทยไว้เรียบร้อยเหรียญเงินปางผีถูกวางไว้ตรงกลางแสงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าความมืดเริ่มโรยตัวปกคลุมอาคารไม้เก่าลมเย็นเยือกพัดผ่านมาจนใบไม้แห้งปลิวว่อนเสียดสีกันดังสวูบสวาบเอานิ้วชี้แตะที่เหรียญเบาๆหลับตาแล้วท่องตามกูปุ๊สั่งเด็กทั้ง4หลับตาแตะนิ้วลงบนเหรียญเย็นเฉียบขอเชิญดวงวิญญาณเร่ร่อนสัมภเวสีที่อยู่แถวนี้มาร่วมวงกับพวกเราหากท่านมาแล้วโปรดขยับเหรียญไปที่คำว่าเข้าด้วยเถิดความเงียบสงัดเข้าปกคลุมมีแต่เสียงลมหายใจของเด็กทั้ง4กึกกึกกึกทันใดนั้นเหรียญเงินใต้ปลายนิ้วทั้ง4ก็เริ่มสั่นก่อนจะเลื่อนปรื้ดไปที่คำว่าเข้าอย่างรวดเร็วและรุนแรงจนทั้ง4 คนสะดุ้งแต่ไม่มีใครกล้าชักนิ้วออกเพราะกฎข้อสำคัญคือห้ามเอานิ้วออกจนกว่าจะเชิญวิญญาณกลับไอ้ดำมึงดันเหรียญใช่ไหมแดนโวยวายกูเปล่ากูแทบไม่ได้ออกแรงเลย
ดำเถียงเสียงสั่นปุ๊กลืนน้ำลายดังเอื้อกก่อนจะเริ่มถามคำถามแรกท่านคือใครเหรียญเงินหยุดนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะพุ่งทะยานไปตามตัวอักษรอย่างบ้าคลั่งผออีตอยอหองออากาศรอบตัวที่เคยร้อนอับอ้าวจู่ๆก็หนาวเยือกขึ้นมาจับขั้วหัวใจกลิ่นเหม็นคาวเลือดผสมกลิ่นเนื้อเน่าโชยมาเตะจมูกอย่างจังน้อยเริ่มน้ำตาคลอเบ้าไอ้ปุ๊กูอยากเลือกแล้วเชิญเขากลับเถอะเดี๋ยวสิวะเพิ่งเริ่มเองปุ๊ยังคงทำใจดีสู้เสือแม้ในใจจะเริ่มหวั่นท่านต้องการอะไรคราวนี้เหรียญไม่ขยับไปที่ตัวอักษรแต่มันหมุนวนอยู่ตรงกลางกระดาษด้วยความเร็วสูงจนปลายนิ้วทั้ง4คนร้อนเผาเหมือนโดนไฟลวกฟุบไฟฉายที่เปิดทิ้งไว้ดับพรึบลงอาคารไม้เก่าตกอยู่ในความมืดมิดมีแต่แสงจันทร์สลัวที่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างบานเกล็ดที่แตกหักท่ามกลางความมืดนั้นพวกเขาเห็นเงาดำทะมึนของชายร่างใหญ่ยืนตระหง่านอยู่ตรงมุมห้องสภาพร่างนั้นบิดเบี้ยวคอพับไปด้านหลังอย่างผิดมนุษย์แขนข้างหนึ่งขาดรุ่งริ่งเลือดหยดลงพื้นเป็นจังหวะแม่เสียงแหบแห้งพร้าวและเย็นเยียบดังแทรกเข้ามาในโสตประสาทของพวกเด็กทั้งสี่ไม่ได้ดังมาจากเงาดำนั้นแต่มันดังอยู่ในหัวของพวกเขาเอาเหรียญของกูคืนมาดำทนไม่ไหวอีกต่อไปเขากระชากนิ้วออกจากการจับเหรียญทันใดนั้นเหรียญเงินปากผีก็ดีดตัวลอยขึ้นกลางอากาศราวกับมีชีวิตมันพุ่งเข้าอัดกระแทกหน้าผากของปุ๊อย่างแรงจนปุ๊หงายหลังตึงผีหลอกเว้ย4 ยอดกุมารวงแตกวิ่งหนีตายกันคนละทิศคนละทางไม่คิดชีวิตไม่สนแม้แต่รองเท้านักเรียนที่หลุดกระเด็นไปปุ๊ที่โดนเหรียญกระแทกหน้าผากร้องไห้จ้าวิ่งกุมหน้าผากตามเพื่อนไปติดพวกเขาไม่ได้วิ่งกลับบ้านแต่วิ่งตรงดิ่งไปที่วัดท้ายหมู่บ้านพุ่งพรวดเข้าไปในกุฏิของสัปเหร่อปานลุงปานที่กำลังนั่งสูบยาเส้นอยู่ถึงกับตกใจเมื่อเห็นหลานชายและเพื่อนหน้าซีดเป็นไก่ต้มตัวสั่นเทาเหมือนลูกนกตกน้ำแถมที่หน้าผากของปุ๊ยังมีรอยไหม้รูปเหรียญประทับอยู่อย่างชัดเจนไม่ต้องรอให้หลานเล่าลุงปานมองปราดเดียวก็รู้เรื่องแกคว้านก้านมะยมที่แช่ในน้ำมนต์มาฟาดหลังปุ๊ไป1 ทีดังเพี้ยไอ้หลานเวนกูบอกแล้วว่าของในย่ามกูห้ามยุ่งมึงไปอัญเชิญเจ้าของเหรียญมาถึงที่แบบนี้ถ้ากูแก้ไม่ทันมึงได้ไปอยู่กับเขาแน่คืนนั้นลุงปานต้องรีบพาเด็กทั้ง4ไปหาหลวงพ่อเจ้าอาวาสเพื่อทำพิธีรดน้ำมนต์ชุดใหญ่และผูกสายสิญจน์รับขวัญกว่าพิธีจะเสร็จสิ้นก็ปาไปค่อนคืนหลังจากเหตุการณ์วันนั้น4 ยอดกุมารที่เคยซ่าและแสบที่สุดในโรงเรียนประจำตำบลก็กลายเป็นเด็กเรียบร้อยไปโดยปริยายพวกเขาจับไข้หัวโกรนนอนซมอยู่บ้านไปเป็นอาทิตย์และตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าใครจะชวนเล่นอะไรแผลงๆโดยเฉพาะเรื่องผีสางปุ๊ดำแดงและน้อยจะพร้อมใจกันสายหัวและวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดทันทีณ วัดป่าชายดงอันเงียบสงบในจังหวัดห่างไกลความเจริญบรรยากาศรอบด้านร่มครึ้มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และเสียงนกกามีเพียงหลวงพ่อชุ่มพระเถระผู้รักความสันโดษจำพรรษาอยู่เพียงรูปเดียวท่านมีลูกศิษย์ก้นกุฏิอยู่2 คนคือเจ้าธงกับเจ้าเดี่ยวเด็กซนวัยกำลังโตที่พ่อแม่ในหมู่บ้านนำมาฝากฝังให้คอยปรนนิบัติรับใช้และเรียนรู้วิชาด้วยความที่วัดป่าแห่งนี้เงียบสงัดและห่างไกลผู้คนพอตกเย็นเมื่อเสร็จกิจวัตรกวาดลานวัดและล้างห้องน้ำกิจกรรมยามว่างของเจ้าธงกับเจ้าเดี่ยวก็หนีไม่พ้นการนั่งจับเข่าคุยกันเรื่องผี
เขาว่าวิธีเคาะหลุมศพตอนเที่ยงคืนน่าจะเห็นชัดสุดวะเจ้าธงเปิดประเด็นไม่จริงหรอกพี่ธงพ่อข้าบอกว่าต้องเอาดินป่าช้ามาป้ายตาตั้งหากถึงจะเห็นจังๆเจ้าเดี่ยวเถียงคอเป็นเอ็นทั้งคู่ถกเถียงกันเรื่องวิธีเจอผีสารพัดรูปแบบมาหลายสัปดาห์จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งที่ความอยากรู้อยากเห็นมันพุ่งถึงขีดสุดทั้งสองจึงพากันคลานเข่าเข้าไปหาหลวงพ่อชุ่มที่กำลังนั่งสมาธิอยู่บนระเบียงกุฏิหลวงพ่อครับเจ้าธงเอ่ยเสียงอ่อยวิธีไหนที่จะทำให้เราเห็นผีได้ง่ายที่สุดครับหลวงพ่อชุ่มลืมตาขึ้นช้าๆมองหน้าเด็กชายทั้งสองด้วยสายตาเอื่ออาราท่านถอนหายใจยาวก่อนจะส่ายหัวเบาๆด้วยความรำคาญใจที่เด็กพวกนี้ไม่รู้จักหาเรื่องอื่นที่เป็นมงคลมาใส่สมองพวกมึงนี่นะว่างจัดนักหรือไงถึงชอบหาเรื่องใส่ตัวหลวงพ่อดุเสียงเรียบแต่พอเห็นแววตาอยากรู้อยากเห็นที่ไม่ยอมแพ้ท่านจึงพูดตัดรำคาญไปว่าถ้าอยากเห็นนักมึงก็รอดูคืนนี้หลังเที่ยงคืนไปยืนกลางแจ้งตรงลานวัดหันหลังไปเมรุเก่าๆท้ายวัดแล้วก้มหน้ามองลอดใต้หว่างขาของตัวเองพร้อมกับสวดคาถา4 คำสั้นๆว่าสุปินานังสวดกลับไปกลับมาเรื่อยๆจนครบ9 รอบหลวงพ่อชุ่มหยุดจังหวะมองหน้าเด็กทั้งสองที่ตอนนี้นั่งกลืนน้ำลายเอือกข้อควรระวังคือถ้ามึงเห็นอะไรโผล่มาหรือสวดจนครบ9 รอบแล้วให้รีบเงยหน้าขึ้นทันทีแล้วหมุนตัวไปทางซ้าย3 รอบจากนั้นให้เดินกลับขึ้นกุฏิมาเงียบๆห้ามหันหลังกลับมามองอีกเด็ดขาดแล้วรีบเอาน้ำมนต์ในบาตรหน้าห้องข้าไปล้างหน้าเพื่อกันไม่ให้วิญญาณมันตามพวกมึงมาจำไว้ให้ดีล่ะพูดจบหลวงพ่อก็หลับตาลงเข้าสมาธิต่อปล่อยให้เจ้าธงกับเจ้าเดี่ยวมองหน้ากันด้วยความตื่นเต้นปนหวาดหวั่นคืนนั้นบรรยากาศวังเวงกว่าทุกวันเสียงจิ้งหรีดเรไรที่เคยดังเซ็งแสกลับเงียบสงัดราวกับป่าทั้งป่าหยุดหายใจลมเย็นเยือกพัดหวิวมาพร้อมกับกลิ่นธูปจางๆผสมกลิ่นเหม็นเขียวประหลาดอะไรบางอย่างเมื่อถึงเวลาหลังเที่ยงคืนเจ้าธงและเจ้าเดี่ยวค่อยๆย่องลงจากกุฏิเดินฝ่าความมืดไปยังกลางลานวัดแสงจันทร์เสี้ยวสาดส่องให้เห็นเงาต้นโพทาบทับลงบนพื้นดินราวกับกรงเล็บปีศาจพี่ธงพี่ทำนะข้าจะคอยดูต้นทางให้เจ้าเดี่ยวเสียงสั่นถอยไปยืนหลบอยู่หลังต้นข่อยข้าเองข้าไม่เชื่อหรอกว่าจะโผล่มาง่ายๆเจ้าธงทำใจดีสู้เสือยืนแยกขาออกหันหลังไปทางเมรุเก่าๆท้ายวัดเด็กชายสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะก้มหน้าลงมองลอดใต้หว่างขาของตัวเองโลกทั้งใบกลับหัวท้องฟ้าอยู่เบื้องล่างพื้นดินอยู่เบื้องบนมันริมฝีปากสั่นๆท่องคาถาตามที่หลวงพ่อบอกสุปินานังนังนาปิสุรอบที่1สุปินานังนังนาปิสุรอบที่3บรรยากาศรอบตัวเริ่มเย็นจัดจนขนลุกสู้หมาในหมู่บ้านที่อยู่ไกลออกไปเริ่มเห่ารับกันเป็นทอดๆโหยหวนจนบาดลึกเข้าไปในโสตประสาทสุปินานังนังนาปิสุรอบที่7ยังมีแต่ความว่างเปล่าเจ้าธงเริ่มยิ้มกลิ่นในใจคิดว่าหลวงพ่อคงหลอกให้พวกตนมาทำอะไรบ้าๆกลางดึกเป็นแน่สุปินานังนังนาปิสุรอบที่8จู่ๆกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงเหมือนสากสัตว์ตายก็ลอยมากระทบจมูกลมที่เคยพัดแรงกลับหยุดนิ่งสนิทสุปินานังสิ้นเสียงคำสุดท้ายสายตาที่มองลอดวางขาของเจ้าธงก็พลันปะทะเข้ากับเท้าคู่หนึ่งเป็นเท้าเปล่าๆซีดเผือดจนเห็นเส้นเลือดสีเขียวปูดโปนยืนห่างจากหน้าผากของมันไม่ถึงคืบเลยทีเดียวเจ้าธงเบิกตากว้างหัวใจแทบหยุดเต้นเมื่อสายตาของมันค่อยๆไล่มองต่ำลงไปตามระนาบสายตาที่กลับหัวจากข้อเท้าสู่หน้าแข้งที่เต็มไปด้วยรอยถลอก
และตรงกลางหว่างขาของมันมีใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่งในสภาพบิดเบี้ยวดวงตาเหลือกค้างจนเห็นแต่ตาขาวกำลังก้มหน้าลงมามองลอดหว่างขาของมันในมุมกลับหัวเช่นเดียวกันใบหน้านั้นสแยะยิ้มกว้างถึงใบหูน้ำหนืดสีแดงสดหยดแหมะลงบนพื้นดินตรงหน้าเจ้าธงเฮ้ยเจ้าธงแหกปากลั่นจนสุดเสียงสติกระเจิดกระเจิงมันรีบกระชากหัวเงยหน้าขึ้นมาอย่างแรงตามที่หลวงพ่อสั่งจนหน้ามืดร่างกายสั่นสะท้านไปทั้งตัวหมุนซ้ายพี่ธงเจ้าเดี่ยวที่มองไม่เห็นอะไรแต่ตกใจเสียงร้องของรุ่นพี่ตะโกนลั่นเจ้าธงลนละลานหมุนตัวไปทางซ้ายอย่างรวดเร็ว1 2 3พอครบ3 รอบมันก็ใส่เกียร์หมาสับตีนแตกวิ่งหน้าตั้งกลับไปที่กุฏิโดยไม่สนทิศทางไม่แม้แต่จะหันกลับมามองด้านหลังเจ้าเดี่ยวเองก็วิ่งร้องไห้น้ำตาเล็ดตามขึ้นมาติดเมื่อถึงหน้าห้องหลวงพ่อทั้งสองพุ่งตัวเข้าไปตะครุบบาดน้ำมนต์เอามือวักน้ำสาดใส่หน้าตัวเองอย่างเอาเป็นเอาตายตัวสั่นงันหอบหายใจแหกกอดกันกลมอยู่หน้าประตูห้องหลวงพ่อจนถึงเช้ารุ่งเช้าหลวงพ่อชุ่มเปิดประตูห้องออกมาบิณฑบาตก็พบกับลูกศิษย์ทั้งสองนอนขดตัวสั่นเป็นลูกนกจับไข่อยู่หน้าประตูใบหน้าซีดเซียวไม่มีสีเลือดหลวงพ่อมองสภาพเด็กทั้งสองแล้วก็ถอนหายใจยาวสายหัวเบาๆว่าข้าบอกแล้วไงว่าอย่าหาเรื่องใส่ตัวทีนี้ได้คำตอบหรือยังล่ะว่าผีมีจริงไหมเจ้าธงกับเจ้าเดี่ยวไม่มีแรงแม้แต่จะตอบได้แต่พยักหน้ารัวๆน้ำตาซึมนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาวัดป่าแห่งนี้ก็สงบสุขขึ้นมากเพราะลูกศิษย์ก้นกุฏิทั้งสองไม่เคยปริปากพูดคุยหรือถามไถ่ถึงเรื่องวิธีเจอผีอีกเลยและพอตะวันตกดินเมื่อไหร่ทั้งสองก็จะรีบปิดประตูกุฏิเงียบไม่ยอมย่างกรายลงมาเหยียบลานวัดอีกเป็นอันขาดยศนักศึกษาหนุ่มชั้นปีที่ 3จากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยชื่อดังในกรุงเทพเป็นคนรุ่นใหม่ที่เชื่อมั่นในหลักวิทยาศาสตร์และเหตุผลเขามักจะหัวเราะเยาะเรื่องลี้ลับศาลพระภูมิหรือแม้แต่การกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยมองว่าเป็นเพียงความงมงายของคนยุคเก่าช่วงปิดเทอมฤดูร้อนยศตัดสินใจเดินทางไปเที่ยวบ้านของไม้เพื่อนสนิทที่ต่างจังหวัดบ้านของไม้เป็นเรือนไม้กึ่งปูนหลังใหญ่ตั้งอยู่ริมคลองที่แวดล้อมด้วยสวนผลไม้และต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นบรรยากาศเงียบสงบผิดกับเมืองหลวงที่เขาสะดวกสบายเย็นวันแรกที่ไปถึงไม้พายศเดินเล่นชมสวนหลังบ้านจนกระทั่งเดินมาถึงสุดเขตรั้วยศสะดุดตากับต้นตะเคียนขนาดมหึมาลำต้นของมันใหญ่ขนาด3 คนโอบแผ่กิ่งก้านสาขาบดบังแสงแดดจนบริเวณนั้นมืดครึ้มรอบโคนต้นเต็มไปด้วยผ้าแพร3 สีพวงมาลัยสารไม้เล็กๆและขวดน้ำแดงที่วางเรียงรายหมายหยุดเดินและยกมือไหว้อย่างนอบน้อมไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองสิวะยศศักดิ์สิทธิ์มากนะไว้คนในหมู่บ้านเคารพกันทุกคนยศแค่นหัวเราะในลำคอ เขามองต้นไม้ใหญ่ด้วยสายตาเหยียดหยามก่อนจะเดินเข้าไปใกล้และยกเท้าขึ้นเหยียบรากไม้ที่โผล่พ้นดินไร้สาระว่ะไม้ก็แค่ต้นไม้แก่ๆต้นหนึ่งจะมีผีสางนางไม้อะไรเอาผ้าสีมาผูกให้รกเปล่าท่านแน่จริงก็มาหลอกให้ดูหน่อยสิวะจะได้ขอหวยสัก3 ตัวตรงยศพูดจาท้าทายด้วยความคึกขนองทั้งยังเอื้อมมือไปกระตุกชายผ้า3 สีจนขาดติดมือมาเฮ้ยไอ้ยศทำบ้าอะไรวะขอขมาเดี๋ยวนี้เลยนะหมายหน้าถอดสีรีบดึงแขนเพื่อนออกมาแต่ยศกลับสะบัดออกและหัวเราะร่วน ไม่ยอมทำตามคำเตือนของเพื่อนคืนนั้นบรรยากาศรอบบ้านเงียบสงัดผิดปกติไม่มีเสียงจิ้งหรีดเรไรมีแต่เสียงลมพัดกลิ่นไม้ดังเสียดสีกันชวนขนลุกยศนอนอยู่ในห้องพักแขกคนเดียวเขายังคงเล่นโทรศัพท์มือถืออย่างไม่ใส่ใจจนกระทั่งเวลาล่วงเลยเข้าสู่ช่วงตี 2
จู่ๆอากาศในห้องก็เย็นเฉียบขึ้นมาอย่างกระทันหันเครื่องปรับอากาศไม่ได้เปิดแต่ยศกลับรู้สึกหนาวสะท้านจนต้องดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงทันใดนั้นกลิ่นน้ำออบไทยโบราณผสมกับกลิ่นดอกมะลิเก่าๆก็โชยแตะจมูกมันเป็นกลิ่นที่ฉุนกึกจนน่าอึดอัดยศพยายามจะขยับตัวเพื่อเปิดโคมไฟหัวเตียงแต่เขากลับพบว่าร่างกายขยับไม่ได้ราวกับมีของแข็งหนักอึ้งทับอยู่บนหน้าอกผีอำแค่ผีอำตามหลักวิทยาศาสตร์ร่างกายหลับแต่สมองตื่นยศพยายามปลอบใจตัวเองแต่แล้วเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นจากมุมห้องเสียงก้าวเดินช้าๆเข้ามาใกล้เตียงยศเบิกตากว้างท่ามกลางความมืดมิดปรากฏร่างของหญิงสาวคนหนึ่งสวมชุดไทยสบายสีเขียวเข้มยืนตระหง่านอยู่ปลายเตียงร่างนั้นเปียกชุ่มไปด้วยน้ำผมยาวสยายปรกหน้าเมื่อร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นยศแทบจะหายใจไม่หยุดใบหน้านั้นซีดเผิดในตาแดงก่ำจ้องมองมาที่เขาด้วยความโกรธเกรี้ยวและเครียดแค้นสุดขีดหญิงสาวค่อยๆโน้มตัวลงมาหาใบหน้าของเธอห่างจากใบหน้าของยศเพียงคืบกลิ่นโคลนเน่าผสมกลิ่นน้ำออบไทยทำเอายศแทบอาเจียนเสียงแหบพร่าและเย็นเยือกกระสิบที่ข้างหูของเขามึงเห็นกูเป็นแค่ต้นไม้แก่ๆใช่ไหมยศอยากจะกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากลำคอน้ำตาแห่งความหวาดกลัวไหลพรากเขาพยายามสวดมนต์ทุกบทที่เคยผ่านหูแต่ในหัวมันขาวโพลนไปหมดร่างสบายเขียวยกมือที่ซีดเซียวและมีเล็บแหลมคมขึ้นมาบีบที่คอของเขาความรู้สึกเจ็บปวดและขาดอากาศหายใจนั้นสมจริงจนยศคิดว่าเขาจะต้องตายอยู่ที่นี่คนจองหองอย่างมึงต้องรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้างไม่งั้นกูจะหยุดลมหายใจของมึงสักสิ้นเสียงนั้นร่างของยศก็ถูกเวียงอย่างแรงจนตกลงจากเตียงเฮ้ยยศไอ้ยศเป็นอะไรวะเสียงของไม้ดังขึ้นพร้อมกับแสงสว่างจากหลอดไฟที่ถูกเปิดออกยศสะดุ้งสุดตัวเขาหอบหายใจอย่างหนักเหงื่อแตกผลักไปทั้งตัวเมื่อมองไปรอบๆก็พบว่าตัวเองนอนกองอยู่ที่พื้นห้องโดยมีไม้ยืนหน้าตื่นอยู่ข้างๆไม้กูเจอแล้วยศละล่ำละลักร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายร่างกายยังคงสั่นสะท้านไม่หยุดเมื่อเขายกมือขึ้นจับที่คอหมายถึงกับผงะเพราะมีรอยช้ำเป็นจ้ำแดงรูปนิ้วมือปรากฏชัดอยู่รุ่งเช้ายศไม่รอช้าเขารีบขอร้องให้ไม้และพ่อแม่ของไม้พาเขาไปที่ต้นตะเคียนใหญ่หลังบ้านทันทีชายหนุ่มผู้หญิงพยองในหลักการบัดนี้คุกเข่าลงบนพื้นดินที่เปียกชื้นหน้าศาลไม้เล็กๆเขาก้มกราบลงแทบรากไม้ด้วยความสำนึกผิดอย่างสุดซึ้งจุดธูปขอขมาและกล่าวคำขอโทษทั้งน้ำตาเขาสัญญาว่าจะไม่ล่วงเกินหรือลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆบนโลกใบนี้อีกต่อไปแต่เหตุการณ์ในคืนนั้นกลายเป็นบาดแผลในใจและบทเรียนราคาแพงที่ยศไม่หวั่นลืมรอยช้ำที่คอหายไปในเวลาไม่กี่วันแต่ความหวาดกลัวและความเคารพยำเกรงยังคงฝังรากลึกอยู่ในจิตใจหลังจากกลับมาเรียนที่กรุงเทพยศเปลี่ยนเป็นคนละคนเขาเลิกพูดจาถากถางเรื่องลี้ลับทุกครั้งที่เดินผ่านศาลพระภูมิหรือต้นไม้ใหญ่เขาจะยกมือไหว้อย่างนอบน้อมเสมอยศเรียนรู้แล้วว่าโลกใบนี้ยังมีพลังงานและสิ่งเร้นลับอีกมากมายที่วิทยาศาสตร์ยังไม่อาจพิสูจน์ได้และสิ่งเดียวที่จะปกป้องเขาได้คือการให้เกียรติไม่ลบหลู่และมีความศรัทธาต่อสิ่งที่ตามองไม่เห็นอย่างเต็มเปี่ยมไปตลอดชั่วชีวิตท่ามกลางกลิ่นขยะและเสียงฝีเท้าที่ย่ำลงบนผิวน้ำคร่ำในสลัมลึกกล้าเด็กหนุ่มวัย17 ปียืนมองภาพหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่ร้าวละเอียดในนั้นคือภาพของพาคินทายาทมหาเศรษฐีพันล้านที่มีใบหน้าคล้ายกับเขาราวกับฝาแฝดต่างกันเพียงแค่พาคินอยู่ในชุดสูทราคาแพง
ส่วนเขามีเพียงเสื้อยืดขาดวิ่นและท้องที่ร้องด้วยความหิวกล้าตัดสินใจแล้ว เขาจะไม่ยอมตายในหลุมศพที่เรียกว่าสลัมนี้เด็ดขาดกล้าหอบหิ้วของบางอย่างห่อด้วยผ้าสีดำสนิทเข้าไปในป่าช้าเก่าท้ายซอยเขาคุกเข่าลงต่อหน้ายายเมียนหญิงชราตาบอดข้างเดียวที่ร่ำลือกันว่าสืบทอดวิชาเขมรโบราณมึงแน่ใจนะไอ้กล้าเสียงแหบพร่าถามขึ้นการสลับวิญญาณมันไม่ใช่แค่การย้ายบ้านแต่มันคือการสละตัวตนและมึงต้องมีตัวตายตัวแทนผมยอมทุกอย่างยายขอแค่ได้เป็นมันกล้าตอบด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวยายเมียนเริ่มร่ายมนต์ดำควันทูบสีเทาหม่นพวยพุ่งขึ้นเป็นรูปทรงประหลาดกล้าหยิบเส้นผมและเลือดของพาคินที่เขาแอบเก็บมาได้จากคลินิกหรูที่พาคินไปตรวจร่างกายบ่อยๆวางลงบนหุ่นพยนต์ดิน7 ป่าช้าหลับตาลงนึกถึงหน้ามันค่ำคืนวันเพ็ญกล้าลอบเข้าไปในคฤหาสน์ของพาคินตามแผนที่เยเมียนบอกเขาพบพาคินนอนหลับไหลอยู่ในห้องนอนกว้างขวางกล้าเริ่มท่องคาถาบทสุดท้ายที่ร่ำเรียนมาแรงกดอากาศในห้องเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเขารู้สึกเหมือนวิญญาณถูกกระชากออกจากร่างด้วยมือที่มองไม่เห็นความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วโสตประสาทก่อนที่ทุกอย่างจะมืดดับลงกล้าลืมตาขึ้นอีกครั้งเขาไม่ได้รู้สึกถึงความชื้นแฉะของพื้นปูนแต่กลับสัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลของที่นอนขนเป็ดกลิ่นหอมสะอาดของน้ำหอมราคาแพงฟุ้งกระจายอยู่รอบตัวเขารีบลุกขึ้นไปที่กระจกบานใหญ่ใบหน้าในกระจกคือพาคินสำเร็จกูทำสำเร็จแล้วกล้าหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งในที่สุดเขาก็หลุดพ้นจากความยากจนเสียทีเช้าวันรุ่งขึ้นกล้าในร่างของพาคินเดินลงมาที่โต๊ะอาหารยาวเหยียดพ่อและแม่ของพาคินนั่งรออยู่ด้วยสีหน้าเรียบเฉยตื่นแล้วเหรอพาคินผู้เป็นพ่อพูดพลางจิบกาแฟวันนี้เป็นวันสำคัญนะลูกคงไม่ลืมใช่ไหมกล้าชะงักไปเล็กน้อยครับผมไม่ลืมดีมากเพราะการต่ออายุของตระกูลเราจะต้องทำทุกๆ20 ปีและวันนี้คือวันครบรอบที่ลูกต้องทำหน้าที่แม่ของพาคินยิ้มด้วยรอยยิ้มที่ชวนให้ขนลุกกล้าเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเขาพยายามจะถามต่อแต่จู่ๆร่างกายของเขาก็ขยับไม่ได้มันแข็งทื่อราวกับถูกแช่แข็งพ่อของเขาเดินเข้ามาใกล้พร้อมกับหยิบมีดสั้นเล่มหนึ่งที่สลักลวดลายอาถรรพ์แบบเดียวกับที่กล้าเคยเห็นที่บ้านยายเมียนลูกรู้ไหมทำไมตระกูลเราถึงรวยไม่จบไม่สิ้นพ่อกระซิบที่ข้างหูเพราะเราใช้ร่างของทายาทเป็นเครื่องสังเวยให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้ดินยังไงล่ะพาคินคนก่อนเขาก็รู้หน้าที่ดีเขาถึงพยายามตามหาร่างใหม่มาสลับแทนเขาก่อนจะถึงวันพิธีกล้าเบิกตาโพลงด้วยความหวาดกลัวสมองประมวลผลอย่างรวดเร็วพาคินไม่ได้ถูกเขาลอบกัดแต่พาคินเปิดทางให้เขาเข้ามาสลับร่างเองที่มุมห้องกล้ามองเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งในชุดยืดขาดวิ่นยืนยิ้มเยาะอยู่คนนั้นคือพาคินในร่างของกล้าที่บัดนี้กำลังเดินออกจากคฤหาสน์ไปสู่ชีวิตอิสระในสลัมแม้จะยากจนแต่เขาก็มีชีวิตรอดขณะที่กล้าในร่างทายาทมหาเศรษฐีกำลังถูกตรึงไว้บนโต๊ะพิธีกรรมความร่ำรวยที่เขาทวินหาอยู่ตรงหน้าเขาแล้วแต่มันกำลังจะกลายเป็นแท่นประหารชีวิตของเขาในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าขอบใจนะไอ้กล้าที่มาตายแทนกูเสียงของพาคินแว่วมาตามลมก่อนที่คมมีดจะปักลงบนอกของเขาลึกเข้าไปในใจกลางป่าหมอกกลืนวิญญาณป่าต้องห้ามที่ไร้ซึ่งแสงตะวันสอดส่องมีสถานที่แห่งหนึ่งที่แม้แต่สัตว์ป่าก็ยังไม่กล้าเหยียบย่างกลายเข้าใกล้นั่นคือถ้ำอาถรรพ์ที่นั่นไม่ได้ว่างเปล่า
แต่มันคือคุกศิลาเวทศักดิ์สิทธิ์ที่กักขังฝันร้ายของมวลมนุษย์นั่นคืออสุราธมินอสูรร้ายที่มีอายุยืนยาวนับพันปีมันถูกจองจำไว้ด้วยมนตราศักดิ์สิทธิ์ของมหาจอมเวทแห่งตระกูลสิงห์ขอนการเวลาล่วงเลยผ่านไปนับพันปีเสียงหยดน้ำตกกระทบพื้นถ้ำช้าๆจู่ๆเสียงแผ่นดินไหวเบาๆและเสียงรอยร้าวของหินแกรกแกรกพลิงมนตราที่เคยแข็งแกร่งดังภูผาเริ่มเสื่อมถอยตามกาลเวลาที่ผันผ่านและในคืนที่พระจันทร์สีเลือดที่เปล่งประกายเต็มดวงกลางท้องฟ้าอันมืดมิดศิลาอาถรรพ์ที่สะกดวิญญาณร้ายก็แตกสลายเสียงกำรามดังกึกก้องกังวานสั่นสะเทือนไปทั้งป่ากว้างเสียงกระพือปีกและเงาดำพุ่งทะยานออกจากปากถ้ำดวงตาสีแดงฉานเบิกกว้างขึ้นในความมืดกลิ่นอายความตายแผ่ซ่านไปทั่วทุกอนูอสุรากมินสูดลมหายใจเฮือกแรกในรอบพันปีร่างกายที่เคยเหี่ยวแห้งเริ่มพองโตกรงเล็บที่แหลมคมขูดขีดไปกับผนังถ้ำจนเกิดประกายไฟมันไม่ได้หลุดพ้นออกมาเพื่อแสวงหาอิสรภาพแต่มันออกมาเพื่อทวงแค้นสิงห์ขอนไอ้มหาจอมแวดเท่าข้าจะฉีกเนื้อเถือหนังมวลหมู่ญาติมิตรของเจ้าข้าจะดื่มกินสายเลือดของเจ้าจนหยดสุดท้ายด้วยสัญชาตญาณแห่งอสูรมันสัมผัสได้ถึงเศษเสี้ยวของสายเลือดตระกูลสิงห์ขอนที่ยังหลงเหลืออยู่กลิ่นหอมหวานของความแค้นลอยมาตามสายลมมันพุ่งทะยานแหวกม่านหมอกมุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลออกไปตรงเชิงเขานักคฤหาสน์เก่าแก่ท้ายหมู่บ้านรุดชายหนุ่มผู้เป็นทายาทสายตรงคนสุดท้ายของตระกูลสิงห์ขอนกำลังนั่งหลับตาทำสมาธิอยู่หน้าแท่นบูชาบรรพบุรุษเขารู้ดีว่าวันนี้ต้องมาถึงบันทึกโบราณของตระกูลได้เตือนไว้เสมอว่าผนึกพันปีมีวันเสื่อมคลายและมันคือคืนนี้คืนที่ผนึกอาคมเสื่อมและวิญญาณร้ายจะหลุดจากการจองจำและเขาคือสิ่งแรกที่มารร้ายนึกถึงในฐานะทายาทคนสุดท้ายของจอมเวทที่เป็นผู้จองจำมันเสียงลมพายุพัดกระแทกหน้าต่างอย่างรุนแรงปั้งบานประตูไม้แตกกระจายหมอกสีดำทะลักทลายเข้ามาในห้องโถงพร้อมกับร่างมหึมาของอสุราธมินที่ก้าวเข้ามาอย่างเชื่องช้าดวงตาสีแดงฉานจดจ้องไปที่ชายหนุ่มร่างเล็กตรงหน้ามันแสยะยิ้มอย่างสมเพชช่างหน้าขันลักทายาทคนสุดท้ายของไอ้เท่าสิงห์ขอนที่ยิ่งใหญ่กลับเป็นเพียงมนุษย์อ่อนแอไร้ค่าแค่นี้งั้นหรือปู่ทวดของเจ้าคงดิ้นรนทุรนทุรายอยู่ในนรกหากรู้ว่าสายเลือดของมันต้องสิ้นลงด้วยน้ำมือของข้าในคืนนี้รุดค่อยๆลืมตาขึ้นในตาของเขาไม่มีความหวาดกลัวแม้แต่น้อยเขาลุกขึ้นยืนอย่างสง่าผ่าเผยเผชิญหน้ากับอสูรร้ายที่สูงใหญ่กว่าเขานับ3 เท่ารุดกล่าวด้วยเสียงราบเรียบนิ่งสงบว่าบรรพบุรุษของข้าไม่ได้กักขังเจ้าไว้เพราะข้าคิดจะฆ่าเจ้าไม่ได้แต่ท่านขังเจ้าไว้เพื่อรอเวลาให้สิ่งนี้ถือกำเนิดขึ้นต่างหากหลังจากรุดกล่าวจบเสียงสวดมนต์คาถาศักดิ์สิทธิ์ก็ค่อยๆดังขึ้นจากชายหนุ่มอสุราร้ายขมวดคิ้วด้วยความสับสนแต่มันไม่รอช้ากรงเล็บสีดำทะมึนตวัดวูบหมายจะบั่นคอทายาทหนุ่มให้ขาดสะบั้นในคราเดียวทว่าก่อนที่กรงเล็บมัจจุราชจะสัมผัสผิวหนังทายาทหนุ่มรุดกลับใช้กรีดสั้นกรีดลงบนฝ่ามือของตนเองเลือดสีแดงสดหยดลงบนพื้นหินแต่แทนที่มันจะเป็นเพียงเลือดธรรมดามันกลับเปล่งแสงสีทองสว่างจ้า
บังเกิดเป็นอักขระเวทศักดิ์สิทธิ์ที่ลุกลามไปทั่วทั้งคฤหาสน์ราวกับตะข่ายเพลิงเสียงกรีดแทงทะลุเนื้อฉึกตามด้วยเสียงกรีดร้องครั้งสุดท้ายที่ค่อยๆเลือนหายไปกลายเป็นเสียงลมที่พัดขี้เอ้าปลิวหายไปในสายลมแสงสว่างวาบกลืนกินความมืดมิดจนหมดสิ้นร่างของอสูรพันปีที่เคยน่าเกรงขามแตกสลายกลายเป็นเพียงแค่เท่าธุลีที่ปลิดปลิวไปตามสายลมยามค่ำคืนหมอกดำในป่าต้องห้ามค่อยๆจางหายไปแสงจันทร์นวลกลับมาสาดส่องลงบนโลกอีกครั้งรุดปาดเลือดที่มุมปากเขามองออกไปนอกหน้าต่างดูท้องฟ้าที่กำลังจะรุ่งสางการจองจำได้สิ้นสุดลงแล้วไม่ใช่เพียงแค่อสูรแต่รวมถึงภาระหน้าที่อันหนักอึ้งของตระกูลสิงขรที่บัดนี้ได้รับการปลดปล่อยอย่างแท้จริง